ก่อนเจ็บต้องรอเมื่อนี้ไม่มีวันลับทุกถนนสว่างสวยทำกลางแสงสีสดใสยิ่งอ่อนโยนแต่สดใสฟ้าสีครามเปลี่ยนแบบแสงนีออนจงบอกของใจโยกตามไปกับทุกถนนสถานีต่อไปสุขุมวิทนานาหากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศสุขุมวิทนานาเชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next Station Sukhumvit Nana Step into the vibrant streets where colors, flavors, and culture unfold. Take a walk through Bangkok Sukhumvit Nanaทุกคนที่มาเป็นกระบอยเป็นกระบอยเป็นกระบอยบางวันเจอแต่บางวันเจอแต่คอยเจอแต่คอยเจอแต่คอยไม่รู้วันไหนจะมีลิฟต์กับออยลิฟต์กับออยลิฟต์กับออยลิฟต์ลงท้ายอะไรด้วยสระออยให้กับคุณเส้นคุณฟรอยเป็นกระบอยเราจะฝากเพลงนี้มันอาจจะเท้าช้าและเลิกจิตในคำที่นี้เอาไว้ในความคิดว่าฉันรักเธอเคยได้พบกับใครคนหนึ่งเดี๋ยวนี้คนขอเพลงด้วยตัวสเปกมาเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะไปเลยนะว่าพวกเราที่อยู่ในใจว่าพวกเราที่อยู่ในใจเป็นตัวประตูแล้วขอดูเนื้อหน่อยได้ไหม1 2 3 Dad you go like emo you know เรื่องพวกเราที่อยู่ในใจจนละคืนขึ้นมาในข้างในคืนที่ร้อนนั้นไม่มี
เธอไม่มีเธอความเงียบเหงาฉันทรมานเมื่อวันวานที่เคยพบเธอวันนี้ที่ไหนเจ็บและบาดแล้วรักมันบังคับว่ารักไม่ได้มาเธอเปลี่ยนฉันโอ้ฉันใจ This is Thai emo you know ผมว่าให้เจ๊ร้องเพลงดีกว่าถ้าจะมาแนวนี้โอเคขอบคุณมากครับอากาศดีมากเลยนะทุกคนครับอากาศดีไหมฮะซึมซับไว้นะครับมันหนีเราไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอาจจะพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับประเทศไทยเรานี้ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับหนาวเมื่อไหร่กอดมันไว้มีความสุขกับมันไว้นะครับโอ๊ยไม่ไหวแล้วพูดแล้วก็ต้องจิบพูดแล้วก็ต้องจิบพี่ครับเฟเดอร์บอยหมดครับผมเลยไปที่บูธได้ไหมไปที่บูธได้ไหมไปที่บูธไปที่บูธไหมวิสิตบูธเราไม่รีบแล้วเปิดเพลงคอไปก่อนนะวันนี้รู้ปะมีใครเติมให้หน่อยไหมฮะมีไหมฮะถ้าไม่มีจะเดินไปที่บูธแล้วฮะเพราะว่าบูธของเฟเดอร์บอยเนี่ยสวยมากนะครับสีแดงดำนะครับก็เป็นเบียร์ที่แตกต่างนะครับอร่อยนะฮะเป็นซิงเกิลมอลต์ด้วยนะครับตายแล้วลูกค้าต้องมาแล้วถ้าคุณไปช่วยเขาผลิตมาหรือเปล่าจริงๆดีใจมากนะครับเพราะว่านี่เป็นรอบที่2ที่เราได้กลับมาเล่นที่นี่นะครับก็ส่งเสียงดังให้เฟเดอร์บอยเขาทีนึงได้ไหมครับก็จ้างเขากลับมานะครับแล้วกลายเป็นว่างานใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่น่าเฉพาะศิลปินเมื่อวานนะครับเราจะได้ร้องก่อนนายจะได้ร้องก่อนพี่โก้เป็นเลมอนเหรอมีเพลงหนึ่งครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ
ที่พูดว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ปล่อยๆไปนะครับ แต่ว่าเพลงมันเหมาะกับบรรยากาศนี้มากนะครับบรรยากาศอากาศดีๆแบบนี้นะครับเราไม่ได้เล่นเพลงนี้มานานมากเลยอยากจะขอเล่นเพลงนี้สักทีหนึ่งนะให้ทุกคนได้ดื่มด่ำบรรยากาศความหนาวนี้นะครับกอดมันไว้นะครับกอดมันไว้แน่นๆนะครับทุกคนเพลงนี้ชื่อว่า Forever ครับความที่กันความที่ก็จะหาเจอใครที่ใดเพราะวันที่คุณอยู่แต่โลกก็คงไม่สดใสในวันที่ไม่ได้เจอทุกนาทีจะอยู่ภายในไว้บ้างก็เพราะว่าคุณที่ทำให้คุณเลยคุณไม่ต้องหัวใจของผมจะไปไหนอ๋อคุณคือและคุณไม่เป็นทุกอย่างไม่แปลกนะใจที่มันเอาไว้กับคนที่คุณอยู่กับคนที่ยังไม่เปลี่ยนไปคำว่าคนเดียวก็ไม่จะยังจะฟังไม่พอเท่าไหร่จะเข้าใจว่าเพียงแต่คนจะไม่เอาความที่เคยเขาดูรับฟังที่คุณรักสถานีต่อไปอโศกอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station Asok Don't forget to like and subscribe and we'll see you in the next video